ในปี 1901 เดวิด แฮนิกได้เผยแพร่บทความที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับรสชาติของเราไปตลอดกาล การวิจัยของเขานำไปสู่สิ่งที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าแผนที่รสชาติซึ่งเป็นภาพที่แบ่งลิ้นออกเป็น4พื้นที่ที่แตกต่างกันตามแผนที่นี้ตัวรับรสที่ปลายลิ้นจะรับรู้รสหวานรสขมจะถูกตรวจจับที่โคนลิ้นและตามขอบลิ้นตัวรับรสจะรับรู้รสเค็มและเปรี้ยวแผนที่รสชาตินี้ได้ถูกเผยแพร่ในหนังสือเรียนและหนังสือพิมพ์ต่างๆตั้งแต่มันถูกคิดค้นขึ้นปัญหาเดียวของแผนที่นี้คือมันผิดความจริงแล้วมันไม่แม้แต่จะเป็นการแสดงผลที่ถูกต้องตามสิ่งที่แฮนิกค้นพบในตอนแรกด้วยซ้ำแผนที่ลิ้นนี้เป็นความเข้าใจผิดที่พบเห็นได้ทั่วไปและเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันแต่แท้จริงแล้วมันผิดไปมากแล้วความเข้าใจผิดแบบนี้มาจากไหนกันและทำไมข้อมูลที่ผิดจึงเชื่อได้ง่ายนักมันเป็นความจริงที่แผนที่รสชาติเริ่มต้นจากเดวิด แฮนิกในส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์ที่มหาวิทยาลัยไลป์ซิกแฮนิกได้ทำการวิเคราะห์ความไวต่อรสชาติบนลิ้นสำหรับ4รสพื้นฐานโดยใช้ซูโครสสำหรับรสหวานกรดควินินซัลเฟตสำหรับรสขมกรดไฮโดรคลอริกสำหรับรสเปรี้ยวและเกลือสำหรับรสเค็มแฮนิกได้นำสิ่งกระตุ้นเหล่านี้มาทดสอบเพื่อเปรียบเทียบบริเวณที่มีความไวในการรับรสต่างๆบนลิ้นของผู้ทดสอบเขาหวังที่จะเข้าใจกลไกทางสรีรวิทยาที่ส่งผลต่อรสทั้ง4นี้ให้ดียิ่งขึ้นและข้อมูลที่เขาได้มาชี้ให้เห็นว่าความไวต่อรสชาติแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกันไปตามส่วนต่างๆของลิ้นจริงๆความรู้สึกที่รสหวานมีความเข้มข้นที่สุดอยู่ที่ปลายลิ้นรสขมจะมีความแรงที่สุดที่โคนลิ้นรสเค็มจะแรงที่สุดในบริเวณนี้และรสเปรี้ยวที่ขอบลิ้นตรงกลางแต่แฮนิกก็ได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วว่ารสชาติแต่ละชนิดสามารถรับรู้ได้ทั่วทั้งลิ้นและบริเวณที่เขากำหนดไว้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างเล็กน้อยในความเข้มข้นของรสชาติเช่นเดียวกับความเข้าใจผิดอื่นๆแผนที่ลิ้นเป็นการบิดเบือนจากแหล่งข้อมูลต้นฉบับแต่ลักษณะของการบิดเบือนนั้นอาจแตกต่างกันไปบางครั้งความเข้าใจผิดก็เกิดจากข้อมูลผิดๆที่ถูกสร้างขึ้นโดยเจตนาเพื่อหลอกลวงผู้คนแต่ความเข้าใจผิดหลายๆอย่างรวมถึงแผนที่ลิ้นมักเกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ผิดพลาดข้อมูลเท็จหรือข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิดซึ่งเกิดจากความไม่ถูกต้องโดยไม่ได้ตั้งใจข้อมูลผิดพลาดมักเกิดจากความผิดพลาดและข้อบกพร่องของมนุษย์แต่ข้อผิดพลาดที่นำไปสู่ความเข้าใจผิดนั้นอาจมีความหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อในกรณีของแผนที่ลิ้นวิทยานิพนธ์ของแฮนิกถูกเขียนเป็นภาษาเยอรมันซึ่งหมายความว่าบทความนี้สามารถเข้าใจได้เฉพาะผู้อ่านที่พูดภาษาเยอรมันได้คล่องและมีความรู้ลึกซึ้งในด้านวิชาการของแฮนิกเท่านั้นสิ่งนี้ทำให้เกิดเกมกระซิบส่งสารที่ทำให้การวิจัยของแฮนิกถูกเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่มันถูกแชร์ออกไปให้กับคนภายนอกไม่ถึงทศวรรษหลังจากที่วิทยานิพนธ์ของเขาถูกตีพิมพ์หนังสือพิมพ์กลับรายงานไปแบบผิดๆว่าการทดลองสามารถพิสูจน์ได้ว่ารสหวานไม่สามารถรับรู้ได้ที่โคนลิ้นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แผนที่ลิ้นแพร่หลายคือภาพที่ได้งานวิจัยของแฮนิกเป็นแรงบันดาลใจในปี 1912 มีเวอร์ชันร่างของแผนที่ลิ้นนี้ปรากฏในบทความหนังสือพิมพ์ที่กล่าวถึงความลึกลับบางประการเกี่ยวกับการวิจัยรสชาติและกลิ่นอย่างระมัดระวังโดยมีป้ายกำกับที่ชัดเจนทั่วทั้งลิ้นภาพประกอบในบทความนั้นทำให้แผนที่ของแฮนิกที่ซับซ้อนกลายเป็นภาพที่เข้าใจง่ายขึ้นเวอร์ชันต่างๆของภาพที่ดูเข้าถึงได้นี้ถูกอ้างอิงซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่ไม่ให้เครดิตหรือพิจารณาอย่างละเอียดถึงงานของแฮนิกในที่สุดภาพนี้ก็แพร่กระจายไปยังตำราเรียนและห้องเรียนในฐานะความจริงที่อ้างว่าเป็นวิธีที่เรารับรสชาติแต่ปัจจัยที่อาจมีส่วนสำคัญที่สุดในการทำให้เกิดความเข้าใจผิดนี้คือความเรียบง่ายในเรื่องราวที่มันนำเสนอในอีกมุมหนึ่งแผนที่นี้ก็เติมเต็มความต้องการที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกรอบตัวเราให้ชัดเจนขึ้นซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ไม่ได้มีอยู่เสมอไปในบางสาขาวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนและยุ่งเหยิงตัวอย่างเช่นจำนวนรสชาติที่เรารับรู้ได้จริงๆก็มีความซับซ้อนกว่าที่งานวิจัยของแฮนิกได้นำเสนออย่างรสอูมามิหรือที่รู้จักกันในชื่อรสอร่อยปัจจุบันถูกพิจารณาให้เป็นรสพื้นฐานที่5และก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่ารสชาติอย่างเช่นรสของไขมันด่างโลหะและรสที่คล้ายกับน้ำนั้นมีอยู่จริงหรือไม่เมื่อเราได้ยินเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วบางครั้งมันอาจยากที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองข้อมูลนั้นแม้จะมีหลักฐานใหม่ปรากฏขึ้นก็ตามดังนั้นครั้งหน้าที่คุณเห็นกราฟที่ดูสะดวกหรืออ่านเรื่องราวที่น่าสนใจลองรักษาความสงสัยอย่างมีสติไว้เพราะความเข้าใจผิดสามารถทิ้งรสขมไว้บนลิ้นทุกส่วนของคุณฝึกฝนทักษะการใช้เหตุผลของคุณอย่างต่อเนื่องด้วยวิดีโอเหล่านี้และสมัครรับข้อมูลจากช่องของเราคุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า
เมื่อใดที่คุณต้องมีเครื่องมือเพื่อไขปริศนาทางจริยธรรม